วันนี้นะครับสวัสดีครับเช้าวันอาทิตย์อยู่น้ำครับที่เดิมวันนี้มีอากาศสดใสครับคลื่นลมไม่แรงไปดูครับมกได้อะไรมั่งไม่ได้แล้วมั้งท่าวางเบ็ดนะครับเบ็ดที่สารเบ็ดราวไม่ต้องใช้เหยื่อครับอากาศสดใสอากาศดีว้าวไม่ได้ก็ต้องลงไปกดขยะครับเก็บติดขยะเหมือนกันถุงรังนะสุดยอด